นี่คือสว่านไร้สาย Boss GSR 14.4/2 แบตเดิมๆก็นิแคทนะครับแต่สว่านทนถึกจนแบตไม่มีจะขายครับจึงต้องใช้แบตแห้ง12 โวลต์ทั่วไปคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียม 14.8 โวลต์ 3 แอมป์และชาร์จด้วย USB